กูไม่รู้จะแนะนำยังไงเลยเนี่ย เป็นเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเพื่อนของเราที่เคย อันนี้คือแฟนเก่าเราเองค่ะ แฟนเก่าเราค่ะ เป็นคนที่เคยพูดถึงในแต่ละคลิปอยู่นะคะ ก็พูดถึงในทางที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มึงเคยดูอะทำไมมึงเป็นคนที่ ไป ซัพ ดู พอร์ต คลิป กู ที่ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงกู แนะนำตัวค่ะ ชื่ออะไร เบล วันนี้เราชวนมันมาเล่น ex girlfriend tag เพราะว่าก็ตั้งแต่เลิกกันไปก็ไม่เคยคุยอะไรกันขนาดนี้มาก่อน เรามีคำถามอยู่ 20 ข้อนะคะ แล้วทุกคนก็จะได้รู้พร้อมๆกับเรานะคะว่ามันคิดยังไง ที่ผ่านมาอาจจะได้ฟังความข้างเดียวมานะคะ จริงๆวันนี้เขาจะได้มามีโอกาสอธิบายตัวเองบ้าง เหมือนลุงกูเลยอะ คลิปนี้ก็จะมีกูมึงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนรักโอเคคำถามแรกค่ะ กูเกิดวันที่เท่าไหร่ ถามจริงมึงไม่รู้เหรอ กรกฎา วันที่ 13 ทำไมถึงจำได้ อีนี่เกิด24 กรกฎาคมค่ะ กรกฎา เฮ้ย กันยา14 กันยา ก็คือดาวผิด 24 กันยาเราเจอกันได้ยังไง ก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.ต้นตอนม.ต้นไม่สนิทกันมึงเดินผ่านกูแล้วมึงก็แบบดา โน อย่างเงี้ย จำได้ว่าดาวคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ คือม.ปลายมาเราก็อยู่ห้องเดียวกันนะคะ กูย้ายไปด้วยกูย้ายไปตำมึง ไปบอกผอโรงเรียนว่าอยากย้ายห้อง เพราะว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ไม่มีเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมาก็พัฒนาความสัมพันธ์ ความประทับใจแรก เรียนเก่งแล้วก็แบบช่วยเพื่อน ว่าอันนั้นแหละก็เป็นเหตุผลเดียวที่มึงยังอยู่กับ ติ กู วให้ได้แต่หมายถึงว่าคุยกับมึงแล้วรู้สึกว่าคลิกมากกว่าเพื่อนคน จริงปะกูเชื่อดีไหมเนี่ยก็นางก็น่ารักดีนะคะเป็นคนหนึ่งของเพื่อนๆแบบฮอตแบบผู้ชายชอบเยอะ ใช่หรอ ไม่ใช่หรอตอนไหนที่เริ่มเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟน จำได้ว่าแบบเป็นแฟนกันตอนมึงมานอนบ้านกู ไม่ทันถามเลย ก็ยังไม่ทันถามเรื่องนั้นจำได้ว่าตอนเล่นบัดดี้อ่ะ อ๋อจำได้มึงได้กู กูได้มันเป็นบัดดี้ ได้ กูให้อะไรมึงจำได้ปะ ไม่ได้ ดอกกุหลาบ แต่รู้ว่ามีดอกกุหลาบ ให้ดอกกุหลาบในลิ้นชักเอาไปวางไว้ตอนก่อน8 โมงเลย มันคือเก๋ เก๊ะแล้วมึงก็คิดว่าอีกคนหนึ่งเป็นบัดดี้มึงใช่ไหมวันเฉลยก็คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากกูจำได้ว่าซื้อตุ๊กตาดำ ไม่ใช่อันนั้นฝากซื้อแต่รู้ว่าอันนั้นอ่ะจำได้สี ดอกมอ น้ำตาล อันใหญ่ๆสีน้ำตาลแล้วก็แบบ จำได้ ดีใจจังเลย ตอนเฉลยบัดดี้ใช่ไหมมันก็จะมีให้มึงอ่ะยืนเข้าหางแพงแล้วก็ให้คนเป็นบัดดี้อ่ะถือของแล้วก็ไปยืนข้างหลังมึงก็หันมาแล้วกูก็ถือตุ๊กตาอยู่ ทุกคนก็กรี๊ดเป็นไงเพราะทุกคนรู้ว่ากูชอบมึง ที่กูรู้สึกกับมึงมันเหมือนแบบค่อยๆซึมซับแล้วป่ะเพราะแบบ เหมือนจะพูดดี มึงไม่เหมือนคนอื่นๆที่แบบเวลาชอบแล้วเขาแบบพุ่งอ่ะไม่ชอบคนแบบพุ่งๆ แล้วเราเป็นแฟนกันนานเท่าไหร่กูให้มึงตอบก่อนปีเท่าไหร่อ่ะ กุมภาปะ กุมภาคือวันครบรอบใช่ไหม ใช่ไง วันที่เท่าไหร่จำเดือนได้กูก็ไหว้แล้ว ต้นเดือนอะต้นเดือน ไม่ต้นเลย19 โอเค ปีกว่า ดีกว่า เพลงของเราคืออะไรใช้สมองคิดอีกนิดนึงเบล อีกนิดเดียว ไม่รู้ คุณเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงของสิงโตนำโชคปะ ไม่มีเพลงอื่นเพลงฝรั่ง คือมึงฟัง เพลงฝรั่งเป็นเพลงแรกที่กูส่งให้มึง ตอบอยากรู้ Little อ๋อ Thing โอเคต้องได้แหละแต่ก็มีเพลงไทยไงกูจำเพลงไทยได้นะ เราเลิกกันเพราะอะไร กูไม่ใช่ใครดิ จะบอกไงดีอะ มึงกลัวไม่เคยคุยกับมึงจริงจังเรื่องนี้เลยเว้ยไหนนี่เราเลิกกันได้กี่ปีแล้ววะ ก็เนี่ยตั้งแต่เข้ามหาลัยมาจบแล้วอะ ก็คือ5 ปีแล้วเหรอเอาเวอร์ชันใครก่อนกูละกัน เพราะว่ากูแบบชอบบอกเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆมึงอาจจะมีอะไรที่แบบมึงจะเอามาดีเฟนต์ตัวเอง มึงแบบว่าอยากมีแฟนเป็นผู้ชายใช่ไหมอยากสักครอบครัวอะไรมึงน่ะใช่ไหมแบบอยากมีลูกมีเต้า อยากมีลูก แต่กูก็แบบดันทุลังจะเป็นแฟนกับมึงต่อไปอะไรเงี้ย คือบางครอบครัวอย่างเช่นครอบครัวเราเนี่ยนะก็คือไม่ค่อยโอเคกับการที่แบบโอเคมีญาติเป็นนู่นนี่นั่นแต่ถ้าแบบเกิดขึ้นกับลูกตัวเองก็คือจริงๆก็คือรับได้โอเคหมดเลยที่แบบมีเพื่อนรอบข้างมีมึงเป็นเพื่อนมีเต่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยโอเคหมดจะคบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็คือ ไม่ ไม่ น่า โอเค แล้วตอนนั้นพ่อแม่มึงรู้เปล่าว่ากูเป็นแฟน ก็คือสงสัยตั้งแต่ตอนมานอนไงนอนแบบมานอน2 คืนด้วยมั้งไปกินข้าวกับแม่กูด้วยไง ใช่จำได้ว่าโคตรอึดอัดกูจำได้ว่ากูนั่งกินลูกชิ้นลูกเดียวแบบกัดแบบ5 นาทีเราเขาได้มาพูดกับมึง ก็มาถามตรงๆเลย มีอะไรกันหรือเปล่าแบบหมายถึงว่าคิดอะไรแบบมากกว่าเพื่อนเลย แล้วมึง ก็บอกว่า โกหก เขาแม่ คือ
คือส่วนตัวกูอะนะพ่อแม่กูจะไม่ให้ยังไงอะแต่ว่าถ้ากูเป็นอะกูก็จะแอบคบต่อเว้ยมันมีหลายคนที่แบบว่าแอบคบไปถึงพ่อแม่จะแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่กูว่าจริงๆแล้วอะที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็คือใจมึงที่แบบว่ามึงอยากมีครอบครัวกับผู้ชายก็ใช่ นะคะทุกคนฟังไว้ แม้จะเป็นความจริงที่เจ็บปวด กูเข้าใจเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าถ้ามันไม่เอาเราก็ไปเอาคนอื่นที่เอาเราค่ะ มึงก็มีแผนมาหลายคนก็ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่าอย่าไปจมกับมันคนเดียว มูฟไม่ได้แต่ก็มูฟได้แหมกว่าจะมูฟได้กี่ปีล่ะไม่เหมือนมึง5 วันก็ไปอ่ะน่าเกลียดจะบอกว่าถ้าเป็นบ้านอื่นถ้าแอบไปเรื่อยๆจนแบบโอเคโตมากพอแล้วแบบพอสุดท้ายพ่อแม่มารู้อาจจะรับได้เนี่ยเข้าใจไม่รอดเล่าเหตุการณ์วันที่เลิกกันหน่อยสิกูจำได้เป๊ะๆจริงเหรอแต่รู้ว่าเหมือนพูดแบบวนไปวนมาแบบไม่เข้าประเด็นสักทีอะจนมึงเหมือนแบบจี้บอกว่าแบบใช่เหมือนตอนนั้นอะไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดขนาดนั้นขอขยับกล้องหน่อยพยายามจะแบบโทษเหตุผลอื่นๆอะมากกว่าตัวเองถึงพูดแต่ที่บ้านจำได้ปะแต่คือจริงๆมันก็คือเป็นเหตุผลแต่คือแบบก็พยายามพูดแต่อันนั้นแล้วก็ไม่ยอมพูดถึงตัวเองสักทีเลิกการทางโทรศัพท์อะคนความที่นางเป็นคนพูดอะไรไม่ชัดเจนนะคะอ้อมโลกอ้อมไปอ้อมมาก็เลยถามไปเลยว่าสรุปจะเลิกกันใช่ไหมมึงก็แบบก็น่าจะดีอะไรประมาณนั้นก็คือแบบไอ้จะเลิกกับกูยังแบบให้กูพูดกูแบบไม่ได้เป็นคนอยากเลิกแต่บังคับให้กูพูดร้องไห้ก็ร้องเหมือนกันเถอะใช้เวลานานไหมก็จะโอเคอันนี้คือกูคงต้องให้มึงพูดก่อนเพราะว่าของมึงน่าจะพูดสั้นๆน่ะคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบเข้ามหาลัยพอดีมีกิจกรรมเยอะคืออยู่หอก็อยู่กับเพื่อนอีกทุกเวลาคือแบบส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนตรงข้ามกับมึงที่แบบว่ามันยากกว่าอยู่มากๆเพราะว่าชอบอยู่คนเดียวสุดๆอะกูอะประมาณเกือบ2 ปีได้มั้งชีวิตกูไม่มีความสุขเลยพยายามทำหน้าตาสงสารก็แบบวันๆของกูนี่คือดำมืดมนก็คือรถพยาบาลมารับกูแล้วนะแล้วกูก็ไปร้องไห้กับเจลจนแบบเจลแบบรำคาญกูอีเจลก็พูดกับกูคำหนึ่งว่าแบบคือตอนเนี้ยมึงจะร้องไห้นะแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีมึงจะหันกลับมาดูว่ามึงร้องไห้ทำอะไรลำบากยากเย็นคนอาจจะรู้ในคลิปก่อนที่ฉันเล่าว่าฉันผ่านมันมาได้ยังไงเคยเขียนด้วยในใช่เป็นบทความในสตอรี่ล็อกนะคะก็ใครสนใจก็ไปอ่านบทความได้นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างทำไมเราถึงยังเป็นเพื่อนกันได้คะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาไม่เกี่ยวคือมันเป็นส่วนหนึ่งแต่หมายถึงแบบหลายๆคนมันไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมันจะเป็นเพื่อนกันได้หรอแล้วทำไมเราเป็นได้ไม่รู้อะไม่รู้เพราะเราสนิทกันมากดูทุกเรื่องมันสามารถแบบปรึกษาอะไรได้ด้วยแต่กูว่าส่วนใหญ่ที่กูคุยกับมึงอะคือการปรึกษาเว้ยคิดถึงอะไรมากที่สุดในตัวครูถ้าตอนที่เป็นแฟนกันคือมึงก็แบบให้กูเต็มเอาใจใส่นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงแบบตอนนี้ก็คือไม่ได้แล้วอยากได้เหรอจ๊ะหมายถึงว่า คือก็ด้วยความที่แบบมันเป็นผู้หญิงอะมันเลยแบบค่อนข้างเข้าใจผู้หญิงด้วยกันเยอะแบบดีเทลอะคือบางทีแบบบางเรื่องผู้ชายมันจะไม่ค่อยรู้สำหรับกูนะเหมือนมึงเป็นผู้หญิงที่แบบกระมิดกระม้อยกระเล็กแบบอะไรมึงดูแลตัวเองอะแต่งตัวสุขภาพมันเป็นเรื่องที่แบบรู้สึกดีได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความสัมพันธ์นี้คะคือได้เรียนรู้ว่าการคบผู้หญิงผู้ชายมันเป็นยังไงก็ถึงบอกว่าผู้หญิงแบบรู้ดีเทลเยอะกว่าส่วนกูก็คือได้รู้นิสัยเสียของตัวเองคือหลังจากกูก็พยายามปรับปรุงตัวไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ากูรู้สึกว่าตอนเด็กๆแบบกูเด็กจริงอะของกูก็ได้รู้นิสัยตัวเองเหมือนกันกูแค่คนอื่นเยอะแบบเกรงใจนู่นเกรงใจนี่อะไรเงี้ยจนทำให้แบบบางทีคนอื่นก็คือไม่ได้แคร์กูขนาดนั้นเป็นคนที่ชอบเราเปรียบเวลาโดนก็จะแบบมาก็คือจะมาบ่นกับมือแล้วกูก็บอกว่าก็ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปทำให้มันไม่ต้องไปสนใจแต่ก็คือไม่เคยทำได้เลยตอนนี้กูแตกต่างจากตอนนั้นยังไงบ้างความประทับใจในตอนนี้ก็แตกต่างก็หลายๆอย่างกูรู้สึกว่ามึงเป๊ะน้อยลงอินดิเพนเดนต์มากขึ้นฮะแต่ก่อนจะแบบว่าทำอะไรก็ต้องแบบต้องมีเพื่อนด้วยใช่ต้องมีเพื่อนต้องให้ได้รับการอนุมัติจากคนอื่นไม่ห่วงภาพลักษณ์ตัวเองเท่าแต่ก่อนกูก็รู้สึกว่ามึงปงมากขึ้น คือไม่รู้ดีหมายถึงว่ามึงปรับตัวง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไม่ได้คิดมากเท่าเมื่อก่อนโตขึ้นนะคะพวกเราก็โตขึ้นมีอะไรที่อยากบอกหรืออยากถามแต่ไม่เคยกล้าพูดไหมเมื่อก่อนเคยอยากถามว่าแบบเกลียดกูมากขนาดที่แบบจะเป็นเพื่อนกับกูไม่ได้เลยคือไม่เคยคิดว่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้หรอกถามว่าตอนนั้นมึงว่ามึงรักกูจริงไหมกูคิดแล้วว่ามึงจะถามอะไรรู้ได้ไงวะถ้าให้คิดก็
ก็รักนะไม่งั้นมันจะหมายถึงว่าแบบไม่งั้นเราจะทำอะไรให้กันหรือว่าแบบอยู่ด้วยกันมาแบบเป็นปีหรอคือกูอะตอนนั้นอะกูกลัวแบบที่บ้านด้วยนึกออกปะเวลาจะไปไหนมาไหน2 คนคือแบบยาก บางเรื่องกูก็จำไม่ได้หรอกจริง ก็คือมึงผิด ๆความทรงจำที่ชอบที่สุด กูชอบตอนครบรอบ6 เดือนแล้วมึงทำการ โอเคทำการ มีการ จังหวะ ขยันทำมากอ่ะก็เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ได้ อ๋อ ตอนเลิกกันมึงรู้ว่ากูเอาไปไหน เผา กูเผารูปคู่ แต่ว่าการ์ดอะกูทิ้งแต่มากควีนมาก กูเอาแบบถังเผากงเต็กอะ รู้ รู้ได้ไงวะ มึงเคยบอก ฝากเช็ค จะบอกกูไว้ด้วยตอนนี้ชอบคือตอนที่เพิ่งประกาศ BE เสร็จแล้วแบบไม่ติดอะว่า ตอนมึงไม่ติดเหรอ เพราะว่าประกาศปุ๊บแล้วอีกวันหนึ่งคือกูสัมภาษณ์แบบของ EBA ใช่ปะ เออ มันเลยแบบมากๆอะไรเงี้ย เออ แบบรู้สึกมากๆแต่ว่าแบบคือมึงก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้กูแบบ สามารถเข้ามาเรียนได้ก็ทุกอย่างที่แบบว่ามึงทำให้แบบช่วงนั้นอะคือกูรู้สึกว่าแบบมันเฟลมากๆแบบมันก็ค่อนข้างเป็นแบบก้าวสำคัญของชีวิตนึกออกปะ อารมณ์นั้น บอกแฟนใหม่ว่ากูเป็นคนยังไง ด้วยความที่แฟนใหม่แบบเข้าใจอะ อืม เพราะว่าคือก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน กูบอกแฟนกูว่า ถึงมึงจะเป็นแฟนคนที่สองแต่ว่าในความรู้สึกกูอะมึงเหมือนแบบรักแรกที่กูแบบ ดีใจจังเลย ที่กูแบบรู้สึกว่านี่คือความรัก จริงๆ ถึงมันจะเป็นอะไรที่เราทำพัง ก็จะสื่อเหมือนกันว่าแบบถึงมึงจะไม่ใช่แฟนคนแรกแต่ก็แบบรู้สึกว่ารู้ใจกันมากกว่า โอเค จบแล้ว ค่ะ สนุกกว่าที่คิดไว้นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเครียด คิดว่าจะเตรียมไป เบลก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบผู้ชายค่ะ ก็ถึงมันจะเป็นความทรงจำที่ ก็ต้องเรียกว่าเป็นความทรงจำที่โอเคปะ ถึง แม้จะเลิกกันไปแล้ว มึงพูดแทนกูเลยไหม ไม่เอา รักแรกของเราก็ยังยืนยันว่าลืมยากนะคะ แต่ว่าถ้าลืมไปได้แล้วก็จะกลายเป็นความทรงจำดี หรือเปล่าไม่รู้ หรอวะ แล้วแต่คนน่ะ ๆ แล้วแต่คนถามกูเยอะมากเลยเว้ยว่าแบบ เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าดีไหม ทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะคืออีเนี้ยอยากเป็นเพื่อนด้วยตลอดก็ต้องรักษาใจตัวเองจนมันโอเคแล้วนะคะ ถึงจะมาลองคุยกันเริ่มต้นความสัมพันธ์ ใหม่เป็นเพื่อนกันอีกรอบนึงก็อาจจะได้คนพบอีกด้านหนึ่งของอีกคนหนึ่ง นะวันที่มันเริ่มรู้สึกว่าแบบความรู้สึกที่เคยชอบผู้หญิงมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะพูดตรงๆคุยกัน ไม่ควรเป็นแบบเราที่ทำให้ดาคิดมาตลอดคนเดียว ก็คือ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ให้มันนานจนแบบ อยู่ดีๆก็พึบเลย ใช่ ไหมอืม ก็จะบอกว่ามันเปลี่ยนได้อะหมายถึงว่า โอเคมึงเวลาคนเราปฏิเสธโดนปฏิเสธเรื่องเพศอ่ะมันเจ็บเว้ย ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่ามันรู้สึกไม่ดีคือทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกไม่ดีแต่แบบ แต่ มันกลับใจไม่ได้แหละไม่ได้เกลียดเดี๋ยวออกปะ แบตจะหมดละ ไม่ ปิดกล้องให้หน่อยดิ ยังไงอะ ต้องปิดอย่างนี้ปิดโอเค เอาใหม่ได้ป่ะ ไม่ได้ ปิดครอบเอาให้ดำ ไงอะ โอเค